สมบูรณ์แล้วแดดออกไปหาเก็บมาไว้อยู่จ้ะมันบ่ทันได้ออกหลายผมเคยไปเอาถือฝนไปนี่ก็คือสิงามเลยล่ะปลาดุกตัวนี้300 กว่าค่ะ3 ยูโร 68 เซนต์